คลื่นผู้อพยพหลั่งไหลข้ามแดนเข้าสู่เซลตาดินแดนของสเปนในแอฟริกาสุดท้ายไปไม่ถึงฝันเสียชีวิตระหว่างทางหรือโดนส่งกลับยุโรปจะรับมือกับปัญหานี้อย่างไรสวัสดีค่ะเมืองเซลตาดินแดนเล็กๆของประเทศสเปนบนชายฝั่งทางตอนเหนือของทวีปแอฟริกากลายเป็นจุดสนใจอีกครั้งเมื่อมีผู้อพยพจำนวนมากไหลทะลักเข้ามาจากประเทศโมร็อกโกทำไมผู้อพยพถึงแห่กันมาในครั้งนี้จนกลายเป็นภาพคลื่นมนุษย์ครั้งใหญ่เรามาย้อนดูเหตุการณ์กันค่ะเซลตาและเมลิยาเป็นดินแดนปกครองตนเองของสเปนที่มีพรมแดนติดกับทางเหนือของประเทศโมร็อกโกเซลตาเป็นคาบสมุทรเล็กๆทางตอนเหนือของทวีปแอฟริกามีพื้นที่ 18.5 ตารางกิโลเมตรมีประชากรราว 83,000 คนเมลิยาอยู่ห่างออกไปจากเซลตาทางตะวันออกเฉียงใต้ประมาณ220กิโลเมตรมีพื้นที่ 12.3 ตารางกิโลเมตรมีประชากรประมาณ 87,000 คนทั้งสองเมืองใช้เงินสกุลยูโรค่ะและใช้ภาษาสเปนเป็นภาษาราชการเป็นเขตแดนทางบก2จุดของสหภาพยุโรปที่อยู่บนทวีปแอฟริกาช่องแคบยิบรอลตาแบ่งเซลตาและเมลิยาออกจากแผ่นดินสเปนควบคุมเซลตาตั้งแต่ปี 1580 และควบคุมเมลิยาตั้งแต่ปี 1497โมร็อกโกซึ่งล้อมรอบทั้งสองเมืองนี้มองว่าทั้งสองเมืองเป็นดินแดนที่ถูกยึดครองและควรถูกส่งคืนให้กลับมาอยู่ภายใต้อธิปไตยของโมร็อกโกโดยอ้างประวัติศาสตร์ที่ตั้งที่อยู่ในทวีปแอฟริกาและการสิ้นสุดของการมีอาณานิคมในแอฟริกาของประเทศยุโรปค่ะส่วนสเปนมองว่า2เมืองนี้อยู่ในการดูแลของสเปนก่อนที่โมร็อกโกจะได้รับเอกราชในปี 1956 และคนที่อยู่ใน2เมืองนี้ก็เป็นชาวสเปนโดยทั่วไปนะคะจำนวนผู้อพยพที่เดินทางมาถึงเมืองเซลตาและเมลิยามีน้อยกว่าจำนวนผู้อพยพที่เข้าสู่สเปนผ่านหมู่เกาะแคนารีและหมู่เกาะแบลีแอริกอย่างมากในภาพรวมค่ะประชากรของผู้อพยพในสเปนเพิ่มขึ้นอย่างมากในช่วงหลาย10 ปีที่ผ่านมาสเปนมีประชากรประมาณ50 ล้านคนมีประมาณ10 ล้านคนที่เกิดในต่างประเทศผู้อพยพจำนวนมากมาจากโมร็อกโกโคลอมเบียเวเนซุเอลาและประเทศอื่นๆทำงานในภาคเศรษฐกิจสำคัญของสเปนนะคะเช่นภาคเกษตรกรรมภาคการท่องเที่ยวและภาคบริการค่ะที่ผ่านมาผู้อพยพจากโมร็อกโกและประเทศแอฟริกาอื่นๆพยายามข้ามเข้ามาทางเซลตาหวังจะยื่นขอสถานะผู้ลี้ภัยจะได้เข้าไปในแผ่นดินสเปนหรือประเทศยุโรปอื่นๆเพื่อแสวงหาชีวิตที่ดีกว่าบางครั้งในแง่จำนวนก็มากันเยอะนะคะแต่เหตุการณ์การหลั่งไหลเข้าเซลตาพร้อมๆกันนี้ถือว่าเยอะมากอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนค่ะเพื่อไปยังเมืองเซลตาผู้อพยพมักจะว่ายน้ำหรือไม่ก็ปีนรั้วกั้นพรมแดนจากเมืองฟานีเด็กหรือเมืองเบลยูเนชของโมร็อกโกในปี 2022 มีผู้อพยพราว 2,000 คนพยายามข้ามพรมแดนจากโมร็อกโกเข้าสู่เมืองเมลิยามีคนเสียชีวิต 23 คนค่ะปี 2014 มีผู้อพยพประมาณ 200 คนพยายามเข้าสู่เมืองเซลตาแล้วก็มีคนเสียชีวิตอย่างน้อย 14 คนมาที่เหตุการณ์ล่าสุดเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นขอให้รัฐบาลสเปนช่วยเหลือหลังจากมีคนพยายามเข้ามาในเซลตามากขึ้นจนถึงวันพฤหัสบดีที่ 30 กรกฎาคมที่ไม่สามารถควบคุมสถานการณ์บริเวณพรมแดนได้ควนเฮซุสบิบัสผู้นำรัฐบาลท้องถิ่นของเซลตาระบุค่ะว่าน่าจะมีคนเกือบ 60,000 คนที่พยายามข้ามเข้ามายังเซลตาในช่วงไม่กี่วันคิดเป็น 70% ของประชากรของเซลตานะคะซึ่งตัวเลขอยู่ที่ประมาณ 83,600 คนร้านค้าต่างๆปิดค่ะและประชาชนเซลตาเองก็เก็บตัวอยู่ในบ้านรอยเตอร์สรายงานนะคะว่าตำรวจโมร็อกโกใช้แก๊สน้ำตาและน้ำแรงดันสูงเพื่อสลายกลุ่มคนที่กระจุกอยู่บริเวณรั้วกั้นพรมแดนในฝั่งสเปนค่ะ
ทหารและยานพาหนะของกองทัพเรียงรายบริเวณพรมแดนเซลตารวมทั้งที่เมืองเมลิยาด้วยซึ่งก็มีรายงานเหมือนกันว่ามีการข้ามชายแดนแต่ว่าน้อยกว่าที่เซลตาหลายเท่าตัวอยู่ที่ประมาณสัก 300-400 คนเมื่อวันพฤหัสที่ 30 กรกฎาคมกระทรวงมหาดไทยของสเปนนะคะระบุว่าจากผู้อพยพจำนวนประมาณ 50,000 คนที่ข้ามเข้ามาฝั่งสเปนตั้งแต่เช้าวันพฤหัสที่ 30 กรกฎาคมประมาณ 48,300 คนหรือว่าส่วนใหญ่ได้ข้ามกลับไปยังโมร็อกโกภายในเย็นวันศุกร์ที่ 31 กรกฎาคมพอวันเสาร์ที่ 1 สิงหาคมค่ะรัฐมนตรีมหาดไทยของสเปนก็แถลงข่าวอีกบอกว่าผู้อพยพแทบจะทั้งหมดได้ออกจากเซลตาแล้วสถานการณ์ได้กลับสู่ภาวะปกติห้างร้านเปิดทำการแล้วและสเปนได้เพิ่มแผงที่กั้นลอยน้ำเพื่อกันไม่ให้คนข้ามเข้ามาด้วยการว่ายน้ำนะคะเหตุการณ์นี้มีคนเสียชีวิตอย่างน้อย72คนในฝั่งสเปนและเสียชีวิตอีก11คนในฝั่งโมร็อกโกส่วนใหญ่จมน้ำเสียชีวิตค่ะนายกรัฐมนตรีสเปนเปโดร ซานเชสเดินทางไปที่เซลตาเมื่อวันศุกร์ที่ 31 กรกฎาคมเขากล่าวว่าการข้ามแดนแบบนี้เป็นการละเมิดอำนาจอธิปไตยของสเปนและเจ้าหน้าที่จะส่งตัวกลับคนที่เข้ามาอย่างผิดกฎหมายและจะทำงานร่วมกับโมร็อกโกและหน่วยงานระหว่างประเทศเพื่อทำให้สถานการณ์กลับสู่สภาวะปกติเร็วที่สุดท่านทูตโมร็อกโกประจำสเปนคาริมาเบนยาอิชกล่าวว่าโมร็อกโกไม่อยากให้เกิดสถานการณ์แบบที่เกิดในเซลตาอยากให้มีการอพยพแบบถูกกฎหมายเป็นระเบียบและปลอดภัยสำหรับทุกคนผู้อพยพคนหนึ่งบอกกับสื่อนะคะว่าว่ายน้ำมาแล้วเมื่อมาถึงแล้วเนี่ยไม่มีอาหารค่ะแล้วก็โดนทหารสเปนไล่ออกมาอีกคนหนึ่งบอกว่ามาเซลตาแล้วไม่ดีเลยมีคนตายที่นี่ใครที่ยังไม่มาอย่ามาเลยคนส่วนใหญ่ที่มาเนี่ยเป็นคนหนุ่มนะคะแต่ก็มีผู้หญิงเด็กหรือแม้กระทั่งเด็กทารกค่ะภายในไม่กี่วันทำไมผู้คนแห่กันมาเยอะแบบนี้มีผู้อพยพมาที่เซลตาสถิติกระทรวงมหาดไทยสเปนค่ะรายงานว่าในภาพรวมนะคะจำนวนผู้เดินทางเข้าเมืองผิดกฎหมายลดลงจาก 17,990 คนในช่วง 6 เดือนแรกของปี 2025 เหลือ 12,138 คนในช่วงเวลาเดียวกันของปี 2026 แต่สำหรับที่เมืองเซลตาค่ะมีผู้เดินทางเข้ามาทางบกจำนวน 2,582 คนในช่วงครึ่งปีแรกของปีนี้เทียบกับ 978 คนในช่วงเวลาเดียวกันของปีที่แล้ว 2025 ก็คือเพิ่มขึ้น 164%รัฐมนตรีด้านนโยบายดินแดนของสเปนกล่าวว่าปัจจัยหนึ่งที่อาจทำให้เกิดการหลั่งไหลของผู้อพยพในครั้งนี้ก็คือคำพิพากษาของศาลฎีกาสเปนเมื่อปลายเดือนมิถุนายนซึ่งวินิจฉัยว่าผู้อพยพที่ถูกสกัดกั้นในทะเลขณะพยายามเดินทางไปยังเมืองเซลตาหรือเมลิยาไม่สามารถถูกผลักดันกลับที่ชายแดนได้ทันทีแต่คำพิพากษาดังกล่าวไม่ได้หมายความว่าทางการสเปนจะไม่สามารถส่งตัวผู้อพยพออกนอกประเทศได้นายกสเปนโทษแก๊งค้ามนุษย์ค่ะที่ตั้งใจตีความคำพิพากษาของศาลผิดๆแล้วก็เผยแพร่ข้อความบิดเบือนทำให้เกิดการเข้าใจผิดว่าใครก็ตามที่ว่ายน้ำข้ามมายังเซลตาได้จะไม่ถูกส่งตัวกลับเมื่อมีการเผยแพร่คำพิพากษาแบบบิดเบือนในโซเชียลมีเดียของโมร็อกโกก็เลยทำให้คนคิดว่าสเปนเปิดแล้วคนก็เลยพยายามว่ายน้ำข้ามเข้ามาที่เซลตาค่ะโมร็อกโกเองมีอัตราการว่างงานสูงนะคะธนาคารโลกประเมินว่าอัตราการว่างงานในหมู่คนรุ่นใหม่ก็คืออายุ 15-24 ปีเมื่อปี 2025 อยู่ที่ 21.9% ในขณะที่อัตราการว่างงานของทั้งประเทศอยู่ที่ 9%ปีที่แล้วค่ะ 2025 มีการประท้วงต่อต้านรัฐบาลโดยเด็กรุ่นใหม่ Gen Z ที่ไม่พอใจหลายเรื่องทั้งการว่างงานค่าครองชีพสูงคุณภาพระบบการศึกษาและสาธารณสุขไม่ดีความเหลื่อมล้ำและการทุจริตคอร์รัปชันค่ะ
เหตุการณ์คนแห่เข้าเมืองเซลตาเคยเกิดขึ้นมาแล้วนะคะและเกี่ยวข้องกับการเมืองระหว่างประเทศย้อนกลับไปเดือนพฤษภาคมปี 2021 ท่ามกลางความขัดแย้งที่ทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นเกี่ยวกับประเด็นข้อพิพาทเวสเทิร์นซาฮาราหรือดินแดนซาฮาราตะวันตกโมร็อกโกกับสเปนมองเรื่องนี้ไม่ตรงกันค่ะมีการวิเคราะห์ว่าด้วยเหตุนี้โมร็อกโกก็เลยผ่อนคลายการควบคุมชายแดนส่งผลให้มีผู้คน 8,000 ถึง 10,000 คนจากโมร็อกโกแล้วก็ประเทศอื่นในแอฟริกาหลั่งไหลเข้าสู่เมืองเซลตาภายในเวลาเพียง 2 วัน 17-18 พฤษภาคมปี 2021 การเคลื่อนไหวของโมร็อกโกถูกมองว่าเป็นการตอบโต้การที่สเปนอนุญาตให้ผู้นำกลุ่มที่ต้องการให้เวสเทิร์นซาฮาราเป็นเอกราชก็คือกลุ่ม Polisario Front ไปรักษาตัวโควิด -19 ในโรงพยาบาลที่สเปนแต่ผู้อพยพส่วนใหญ่ก็เดินทางกลับโมร็อกโกในเหตุการณ์ครั้งนั้นนะคะส่วนความสัมพันธ์ระหว่างสเปนกับโมร็อกโกกลับมาฟื้นฟูอีกครั้งในปีต่อมา 2022 ค่ะหลังจากที่สเปนปรับเปลี่ยนจุดยืนจากเป็นกลางไปเป็นการสนับสนุนแผนการปกครองตนเองของโมร็อกโกสำหรับเวสเทิร์นซาฮาราแต่การแสดงจุดยืนนี้ก็ทำให้แอลจีเรียไม่พอใจเพราะประเทศแอลจีเรียสนับสนุนกลุ่มเรียกร้องเอกราชค่ะนายกสเปนเพิ่งจะไปเยือนแอลจีเรียกลางปี 2026 นี้ซึ่งเป็นการเยือนครั้งแรกในรอบ 4 ปีเพื่อปรับความสัมพันธ์ให้ดีขึ้นสำหรับเหตุการณ์ที่เซลตารัฐมนตรีมหาดไทยสเปนกล่าวชื่นชมโมร็อกโกนะคะว่าให้ความร่วมมือในการแก้ไขปัญหารับชาวโมร็อกโกกลับอย่างรวดเร็วแต่ในขณะเดียวกันก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าเพราะนายกสเปนไปเยือนแอลจีเรียแล้วมีการตกลงความร่วมมือกันหลายด้านก็เลยทำให้โมร็อกโกไม่พอใจหรือเปล่าก็เลยใช้วิธีปล่อยคนแห่เข้าเซลตาเพื่อกดดันสเปนค่ะมาดูปฏิกิริยากันบ้างนะคะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนายกรัฐมนตรีจอร์เจียเมโลนีค่ะก็ออกมาเขียนในโซเชียลมีเดียนะคะว่าการเข้าเมืองแบบควบคุมไม่ได้นี้เป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงของประเทศแล้วก็ประกาศเลยค่ะว่าอิตาลีจะระงับการใช้ข้อตกลงเชงเก้นกับสเปนเป็นเวลา1 เดือนข้อตกลงเชงเก้นก็คือการยกเลิกการตรวจหนังสือเดินทางและการตรวจคนเข้าเมืองที่พรมแดนระหว่างประเทศสมาชิกใน29 ประเทศของยุโรปค่ะสเปนก็เลยเรียกท่านทูตอิตาลีเข้าพบในขณะที่รัฐมนตรีต่างประเทศสเปนก็กล่าวว่าเขาคาดหวังความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของยุโรปไม่ใช่การแบ่งฝักแบ่งฝ่ายรัฐมนตรีกลาโหมฟินแลนด์ค่ะกล่าวว่าได้เตรียมความพร้อมสำหรับการตรวจตราการข้ามพรมแดนหากมีความจำเป็นขึ้นมาและเรียกร้องให้ประเทศยุโรปสนับสนุนท่าทีของอิตาลีนายกเดนมาร์กค่ะเรียกร้องให้ EU พิจารณาทุกทางเลือกรวมถึงการระงับการใช้ความร่วมมือเชงเก้นด้วยนายกประเทศเช็กเกียเรียกร้องให้มีการระงับสมาชิกภาพของสเปนในเขตเชงเก้นเป็นการชั่วคราวฝรั่งเศสเพิ่มความเข้มงวดในการตรวจคนเข้าเมืองบริเวณพรมแดนติดกับสเปนและจะเพิ่มจำนวนตำรวจด้วยนะคะนายกเยอรมนีค่ะกล่าวสนับสนุนความตั้งใจของสเปนที่ไม่อนุญาตให้คนเข้าเมืองผิดกฎหมายเข้ามาในแผ่นดินยุโรปและเรียกร้องให้โมร็อกโกรับตัวผู้อพยพผิดกฎหมายเหล่านี้ทันทีนายกเปโดร ซานเชสของสเปนกล่าวว่ารัฐบาลสเปนสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ใน 48 ชั่วโมงในขณะที่ประเทศส่วนใหญ่แสดงออกซึ่งการสนับสนุนและเป็นหนึ่งเดียวกับสเปนแต่ก็มีอีกหลายรัฐบาลในยุโรปที่เลือกจะโจมตีสเปนโดยมีแรงจูงใจจากความอคติข่าวปลอมความไม่รู้หรือผลประโยชน์ทางการเมืองนายกสเปนกล่าวด้วยนะคะว่าสหภาพยุโรปไม่ควรมีปฏิกิริยาที่เห็นแก่ตัวสร้างความแบ่งแยกและผิดกฎหมายแบบนี้ประเทศ EU 22 ประเทศค่ะเสนอให้มีการประชุมรัฐมนตรีมหาดไทยเพื่อหารือการรับมือร่วมกันและป้องกันไม่ให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกเออร์ซูล่า ฟอนเดอร์ไลเยนประธานคณะกรรมาการยุโรปนะคะก็มีการเขียนบนแพลตฟอร์ม X เมื่อวันเสาร์ที่ 1 สิงหาคมว่าไม่มีคนแม้แต่คนเดียวที่เดินทางเข้าสู่แผ่นดินใหญ่ของสเปนหรือส่วนอื่นๆของสหภาพยุโรปในช่วงที่มีการหลั่งไหลเข้ามาของผู้คนที่เซลตา
มาที่สหรัฐกันบ้างค่ะประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์กล่าวว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นหายนะอย่างกับว่าเป็นการบุกประเทศเป็นเพราะกฎหมายอ่อนแอและการบริหารจัดการที่ไม่ดีทรัมป์บอกด้วยนะคะว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้นกับเราหมายถึงอเมริกาถ้าเกิดว่าพรรครีพับลิกันไม่ชนะการเลือกตั้งค่ะกระทรวงต่างประเทศสหรัฐกล่าวว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นผลพวงจากนโยบายคนเข้าเมืองของสเปนคือสเปนมีนโยบายที่ค่อนข้างจะผ่อนคลายว่าด้วยผู้อพยพค่ะเมื่อเดือนเมษายนรัฐบาลอนุมัติแผนการในการให้สถานะทางกฎหมายแก่ผู้เข้าเมืองผิดกฎหมายราว 500,000 คนที่อาศัยอยู่ในสเปนแล้วคนที่เขาเห็นด้วยกับแนวคิดนี้ก็มองว่าผู้อพยพยังผิดกฎหมายไหนๆก็อาศัยอยู่แล้วก็ทำงานในสเปนไปแล้วการทำให้พวกเขาได้สถานะถูกกฎหมายก็จะทำให้พวกเขาต้องเสียภาษีและสเปนเองยังต้องการแรงงานในหลายภาคส่วนแต่นโยบายนี้โดนโจมตีอย่างหนักจากทั้งกลุ่มการเมืองฝ่ายขวาในสเปนแล้วก็ในยุโรปค่ะคนที่ไม่เห็นด้วยก็มองว่านโยบายนี้เป็นการส่งเสริมให้ผู้อพยพเข้าสเปนอย่างผิดกฎหมายมากยิ่งขึ้นไม่เป็นธรรมต่อคนที่เข้าเมืองตามกระบวนการที่ถูกต้องแล้วก็อาจจะทำให้ค่าจ้างต่ำลงในบางภาคส่วนและทำให้โครงสร้างพื้นฐานขาดแคลนได้เช่นที่อยู่อาศัยระบบสาธารณสุขและโรงเรียนเป็นต้นอิตาลีเองก็วิจารณ์นโยบายนี้นะคะว่าจะส่งผลกระทบต่อประเทศเพื่อนบ้านในยุโรปค่ะการอพยพยังคงเป็นประเด็นที่ท้าทายมากที่สุดประเด็นหนึ่งของสหภาพยุโรปวิกฤตเซลตาไม่เพียงแต่สะท้อนให้เห็นแรงกดดันของการอพยพของผู้คนแต่ยังเผยให้เห็นมุมมองที่แตกต่างของประเทศยุโรปในการรับมือจัดการกับปัญหานี้ซึ่งคงจะมีการถกเถียงกันต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ